สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้เรามาเขียน Python พื้นฐานกันครับครั้งที่แล้วเราได้เริ่มติดตั้งกันไปแล้วใช่ไหมครับคลิปนี้เราจะมาศึกษากันต่อนะครับคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง variable ครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือตัวแปรนั่นเองตัวแปรโอเคผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับชื่อไฟล์ว่า variable.py เราจะได้ประมาณนี้ครับ Hello World ผมได้ใส่ไปในคลิปที่0แล้วนะครับใครที่จะไปดูก็อย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจนะvariable ก็จะเป็นตัวแปรภาษา Python จะมีdata type ต่างๆเนี่ยในภาษา Python ส่วนมากเขาจะไม่ได้เหมือนภาษาอื่นที่กำหนดชัดเจนอะไรขนาดนั้นอันนี้จะเป็นแบบออโต้ดีเทคเองนะครับอย่างเช่นผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวนะครับเป็นตัวแปร name นะแล้วก็ใส่เลข10ลงไปแบบนี้ครับทุกคนคิดว่าตัวแปร name นี้เก็บอักษรที่เป็น10หรือตัวเลข10ครับอันนี้ก็คือตัวอักษร1กับ0นะครับไม่สามารถเอาไปบวกลบได้เป็นแค่ตัวอักษรธรรมดาเฉยๆและอันนี้ก็คือเลข10ครับอันนี้จะมี type เป็น int ซึ่งอันนี้สามารถเอาไปบวกลบคูณหารได้ถ้าเราใส่จุด1เข้าไปอาจจะเป็น decimal หรือ float นั่นแหละครับ double อะไรเงี้ยฮะมันจะ auto detect ให้เองเนาะในที่นี้เราสามารถเอาตัวเลขเนี่ยไปบวกได้นะครับจุดสังเกตก็คือจะมีแยกตัวอักษรกับตัวเลขยังไงที่เจอในภาษา Python บ่อยๆก็จะมี double quote ครับอะไรก็ตามที่อยู่ภายใน double quote ตรงนี้จะเป็นตัวอักษรทั้งหมดครับนำไปบวกเลขไม่ได้เอาไปบวกไม่ได้ครับแต่ว่าสามารถเอามาต่อกันได้ครับเช่นผมมีตัวแปร name อันนี้เป็น name 2นะครับเท่ากับและเอา2ตัวนี้มาต่อกันก็จะเป็น h ทั้งหมด6ตัวครับเราสามารถทำแบบนั้นได้นะในที่นี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่า variable มันมียังไงบ้างในภาษา Python จะไม่มีเซมิโคลอนเหมือนภาษาอื่นนะครับทุกครั้งที่จบคำสั่งเราไม่ต้องอะไรเลยพยายามเคาะขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือขึ้นคำสั่งใหม่นั่นเองครับผมจะประกาศตัวแปรคำว่า hello ประกาศตัวแปร name มีข้อมูลเป็นตัวอักษร hello world และผมลองปริ้นออกมาเลยครับปริ้นแล้วก็เอาตัวแปร name มาใส่ครับสิ่งที่ได้ดูซิว่ารันออกมาจะเป็นแบบไหนจะเห็นได้ว่ามีคำว่า hello world แสดงขึ้นมาบนหน้าจอครับแล้วทีนี้ถ้าเป็นตัวเลขล่ะตัวเลข10ล่ะผมใส่เลข10ลงไปในตัวแปร name นะครับก็จะมี10แสดงออกมานั่นเองครับแล้วทีนี้เราจะเอาบวกกันยังไงผมจะเป็นตัวแปร a กับตัวแปร b แล้วกันตัวแปร b นะครับเท่ากับ20เอา a กับ b มาบวกกันตัวแปร c เท่ากับ a บวก b ครับเอาตัวแปร c มาแสดงเลยครับก็เท่ากับ30นั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ถ้าเมื่อใดที่เราเอา double quote มาใส่ไว้มันจะเป็นตัวอักษรและทีนี้มันจะบวกกันไม่ได้แล้วครับเราลองปริ้นออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือมัน error นั่นเองแล้วถ้าเป็นตัวอักษรเหมือนกันล่ะครับจะเป็นยังไงโอเคผมลองรันดูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ10บวก20มันก็คือเอาตัวอักษรมาต่อกันครับจะได้ประมาณนี้ฮะโอเคนะครั้งหน้าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการแสดงผลในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ได้มีเพียงแค่ปริ้นธรรมดาเท่านั้นจะมีการขึ้นบรรทัดใหม่มีอะไรมากมายนะครับในภาษา Python คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย